หยุดไลฟ์ก่อนถ้าไม่อยากออเดอร์หลุดรู้ไหมคะว่าวินาทีที่สายเคเบิลใต้ทะเลเป๊ะขาดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เน็ตอืดธรรมดาแต่มันคือฝันร้ายของแม่ค้าออนไลน์เพราะข้อมูลลูกค้าจะไปติดแง๊กอยู่ในรูเข็มก้นมหาสมุทรจนเงินโอนไปแต่ของไม่ขึ้นค่ะโอ้โหไหมลี่เปิดมาซะลุงเห็นภาพคนแย่งกันขึ้นรถเมล์เลยนะเนี่ยลุงอยากรู้ว่าคนทั่วไปอย่างแม่ค้าออนไลน์หรือคนที่ชอบช้อปปิ้งดึกๆเนี่ยจะโดนผลกระทบหนักขนาดไหนถ้าสายใต้ทะเลมันพังหนักแน่นอนค่ะลุงนึกภาพแม่ค้ากำลังไลฟ์สดขายเสื้อผ้า